ขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นออกแถลงการนะครับว่าอังเดรเบลูซอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นสนทนาทางโทรศัพท์กับทางด้านพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนและการหารือครั้งนี้เป็นไปตามการประสานงานของฝ่ายสหรัฐอเมริกาทั้งนี้เบลูซอฟกล่าวเตือนทางด้านพลเอกลอยด์ออสตินเกี่ยวกับสถานการณ์ในสมรภูมิที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากสหรัฐนั้นยังคงให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่ยูเครนขณะที่แถลงการของรัฐบาลรัสเซียระบุด้วยว่ามีการหารือเรื่องอื่นๆแต่ไม่มีการขยายความด้านแถลงการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าพลเอกลอยด์ออสตินเน้นย้ำความสำคัญของการรักษาการติดต่อสื่อสารอย่างสม่ำเสมอระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านกลาโหมของทั้งสองประเทศการสนทนาครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เบลูซอฟหลังจากได้รับตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านกลาโหมของสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียก็บอกว่าจะมีการตอบโต้เหตุการณ์ของกองทัพยูเครนใช้ขีปนาวุธของสหรัฐที่รัฐบาลรัสเซียระบุว่ามันคือระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีระยะทำการไกลอย่างแอคแท็กซิมนะครับติดหัวรบระเบิดดาวกระจายโจมตีคาบสมุทรไครเมียซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 รายโดย 2 รายนั้นเป็นเด็กนะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเพิ่งประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านอกจากนี้การสนับสนุนยูเครนนั้นใช้อาวุธซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียหรือว่าฐานที่มั่นของทหารรัสเซียที่อยู่ไกลจากภูมิภาคคาคีฟในทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้แล้วเพื่อป้องกันตนเองครับขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของผู้นำยูเครนแล้วก็ผู้นำของสหรัฐอเมริกาได้มีการลงนามข้อตกลงร่วมกันก็คือข้อตกลงความมั่นคงทวิภาคีซึ่งเนื้อหาข้อตกลงที่ได้มีการเปิดเผยนั้นก็คือเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาให้คำสัญญาในการที่จะสนับสนุนยูเครนโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสัญญาว่าจะส่งทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot แล้วก็รวมไปถึงเครื่องบินขับไล่ไอพ่นแล้วก็เครื่องบินรบ F16 นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะมีการส่งให้กับทางการของยูเครนนอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วยังมีเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์ถ้ารวมๆแล้วภายในช่วงระยะเวลานี้จนถึงสิ้นปียูเครนน่าจะได้รับเรื่องของเครื่องบิน F16 รวมๆแล้ว60ลำด้วยกันแต่มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งว่าแล้วเครื่องบินนี้จะไปประจำการอยู่ในยูเครนหรือว่าอยู่นอกยูเครนกันแน่แจ็คซัลลิวันค่ะที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะคะบอกว่าตามแผนการแล้วจะมีการนำเอา F16 ไปไว้ที่ยูเครนตามข้อตกลงที่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ระหว่างผู้นำยูเครนแล้วก็ผู้นำของสหรัฐขณะที่เซอร์ฮีโฮลุปซอฟผู้บัญชาการด้านการบินแห่งกองบัญชาการกองทัพอากาศยูเครนเคยออกมาพูดว่าเครื่องบินขับไล่ F16 นี้จะถูกนำไปเก็บที่ฐานทัพอากาศที่มีความปลอดภัยรวมไปถึงณวันนี้เองยูเครนมีสนามบินจำนวนหนึ่งสำหรับรองรับ F16 อยู่แล้วแต่ที่หลายคนกังวลใจก็คือว่าเรื่องของการฝึกนักบินยูเครนให้สามารถบิน F16 ได้อันนี้แหละเป็นเรื่องที่หลายคนยังกังวลใจเพราะว่านับตั้งแต่ที่มีข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาจนถึงวันนี้มีนักบินยูเครนเพียงแค่8คนเท่านั้นที่เข้ารับการฝึกในสหรัฐแล้วก็ตอนนี้อีก12คนกำลังฝึกอยู่ที่เดนมาร์กหมายความว่าถ้าเกิดภายในสิ้นปีนี้ได้รับ F16 มาจะมีนักบินเพียงแค่20คนเท่านั้นที่สามารถขับเคลื่อนการบินของ F16 ได้ค่ะครับฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาบอกนะครับว่ายังมีพันธมิตรอีกหลายประเทศนะที่สหรัฐอเมริกานั้นจะต้องไปฝึกเรื่องของการบินกับเครื่องบินรบ F16 ให้ไม่ใช่มีเฉพาะยูเครนนะครับในขณะที่ทางด้านสำนักข่าว CNN ครับคุณผู้ชมครับไปรายงานข่าวโดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับว่าเวลานี้สหรัฐนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายซึ่งมีการทบทวนจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากโจไบเดนนั่นก็คือการที่จะไฟเขียวให้ทหารสัญญาจ้างเข้าประจำการในโซนความขัดแย้งนะครับในฐานะทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ในการที่จะเปิดทางให้กองทัพยูเครนอยู่ในสถานะที่เหนือกว่ารัสเซียนะครับหมายความว่าอย่างไรคือ CNN นั้นบอกนะครับว่าคือตอนนี้สหรัฐอเมริกานั้นกำลังพิจารณาครับเพราะว่าโจไบเดนบอกมาตลอดว่าจะไม่ส่งทหารสหรัฐอเมริกาเข้าไปช่วยยูเครนรบแต่ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่สหรัฐนั้นกำลังจะเสนอให้โจไบเดนนั้นอนุมัติก็คือว่าจะใช้ครับสัญญาจ้างของทหารเพราะสหรัฐอเมริกานั้นมีทหารสัญญาจ้างครับอยู่ในประเทศต่างๆหลายประเทศด้วยกันก็จะเอาทหารเหล่านี้แหละส่งเข้าไปในสมรภูมิรบของยูเครนแล้วรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียซึ่งตรงนี้เองเขาบอกว่าหากเกิดการเห็นชอบนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายจะมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายปีนี้
เปิดทางให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐนั้นลงนามในสัญญาว่าจ้างบริษัทเนี่ยครับหลายสิบแห่งที่จะประจำการกำลังพลในยูเครนทั้งนี้การประจำการดังกล่าวจะช่วยทำให้การซ่อมบำรุงระบบอาวุธของสหรัฐอเมริกาที่ใช้งานโดยกองกำลังรัฐบาลยูเครนนั้นดำเนินการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในขณะที่ความขัดแย้งนั้นเนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าผลลัพธ์ของการใช้อาวุธสหรัฐนั้นเนี่ยเข้าไปดำเนินการเนี่ยครับมันจะเกิดความเสียหายกับทางด้านรัสเซียนั่นเองซึ่งความเป็นไปได้ของการพัวพันในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของสหรัฐตั้งแต่เรื่องของความตึงเครียดแล้วก็มีการส่งอาวุธโดยเฉพาะกรณีที่ทางด้านยูเครนนั้นใช้อาวุธเนี่ยแอคแท็กซิมเนี่ยครับสังหารพลเรือนอย่างน้อย4คนและเป็นเด็ก2คนและบาดเจ็บมากกว่า150คนที่เมืองเซวาสโตโปในไครเมียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองครับเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวเมื่อการประชุมเอกอัครราชทูต32ประเทศขององค์การขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีมติเห็นชอบรับรองทางด้านมาร์คริตเตอร์นายกรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์นั้นเนี่ยครับให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการนาโต้คนต่อไปซึ่งเป็นคนที่14นะครับต่อจากเยนสโตเทนเบิร์กซึ่งจะครบวาระเนี่ยในวันที่2ตุลาคมนี้หลังดำรงตำแหน่งมายาวนานถึง10 ปีด้วยกันขณะที่เยนสโตเทนเบิร์กอดีตนายกรัฐมนตรีของนอร์เวย์ปัจจุบันนั้นอายุ65 ปีนะครับบอกว่าการเตรียมถ่ายโอนอำนาจต่อให้กับมาร์คริตเตอร์นั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนื่องจากอีกฝ่ายก็เป็นบุคคลซึ่งมีความรู้และมีความเข้าใจอย่างดีเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนอกจากนี้มาร์คริตเตอร์นั้นยังมีประสบการณ์การเมืองยาวนานทั้งระดับประเทศและระหว่างประเทศจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนานถึง14 ปีและเป็นนักประนีประนอมที่ดีด้านมาร์คริตเตอร์นั้นปัจจุบันอายุ57 ปีนะครับก็บอกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงในการได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกนาโต้ให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้พร้อมเน้นย้ำว่านาโต้คือเสาหลักแห่งความมั่นคงร่วมของภูมิภาคแอตแลนติกและอเมริกาเหนือท่ามกลางความท้าทายจากรัสเซียและก็แนวโน้มที่นายโดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอีกครั้งหลังการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นวันที่5 พฤศจิกายนปลายปีนี้นะครับเส้นทางสู่นาโต้ของผู้นำเนเธอร์แลนด์นั้นยาวนานกว่าที่คิดเนื่องจากแม้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและก็เยอรมนีตั้งแต่ช่วงต้นของการเสนอตัวชิงตำแหน่งอย่างไรก็ตามเนี่ยสมาชิกนาโต้หลายประเทศไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะทูเคียกับฮังการีนะครับส่งผลให้ต้องมีการเจรจากันหลายรอบจนกระทั่งฮังการีนั้นประกาศยอมรับมาร์คริตเตอร์ในที่สุดเมื่อช่วงกลางเดือนนี้นี่เองครับขณะที่สหภาพยุโรปนะคะมีการประกาศเรื่องของการขยายสิทธิ์ของผู้ลี้ภัยชาวยูเครนให้สามารถอยู่ในประเทศสมาชิกเพิ่มอีก1 ปีจนถึงเดือนมีนาคมปี 2569 นะคะสืบเนื่องแบบนี้ค่ะปัจจุบันนี้ชาวยูเครนประมาณ 4,200,000 คนลงทะเบียนเป็นผู้ลี้ภัยทั่วสหภาพยุโรปทั้งเยอรมนีโปแลนด์แล้วก็รวมไปถึงสาธารณรัฐเช็กนะคะเป็นประเทศที่รับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนจำนวนมากที่สุดขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเบลเยียมด้านการลี้ภัยแล้วก็การย้ายถิ่นฐานบอกว่าตอนนี้รัสเซียเองเนี่ยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ